ย้อนไปยังอดีตการเนิ่นนานมาแล้วหลายอสงไขยกับอีกแสนกับในสมัยของพระพุทธเจ้าทีปังกรในเมืองปัจจันตคามความปรารถนาที่เลิศล้ำของสตรีนางหนึ่งเกิดขึ้นที่นี่หญิงสาวผู้หนึ่งมีนามว่าสุมิตตามีอายุได้16 ปีเป็นบุตรีของขหบดีชาวปัญจันตคามในวันนั้นเองได้รับทราบจากชาวเมืองว่าพระพุทธเจ้าทีปังกรจะเสด็จมาโปรดสัตว์ในเมืองปัจจันตคามด้วยชาวเมืองทั้งหลายเมื่อได้ทราบข่าวนี้ต่างก็มีความยินดียิ่งนักจึงคิดว่าจะร่วมกันทำทางให้สะดวกเพื่อรับพระองค์พอนางสุมิตราได้ฟังก็รู้สึกปิติเช่นกันบอกกับบิดามารดาว่าจะขอไปช่วยชาวเมืองทำทางถวายพระพุทธเจ้าทีปังกรพอได้รับอนุญาตนางก็รีบเดินทางไปบริเวณที่ชาวบ้านทำทางอยู่ทันทีเมื่อมาถึงนางก็ลงมือช่วยชาวบ้านแผ้วถางทางไม่รู้เหน็ดเหนื่อยแม้สาวใช้จะคอยเตือนแต่นางก็ทำด้วยศรัทธาร่วมกับชาวบ้านคนอื่นๆในเวลาเดียวกันนั่นเองชาวเมืองได้มองไปบนฟ้าและเห็นฤาษีผู้หนึ่งเหาะมาจากป่าใหญ่ก็สร้างความแปลกประหลาดใจให้ชาวบ้านเป็นอันมากฤาษีผู้นั้นก็มองลงมาเห็นชาวเมืองมากมายทำทางกันเป็นการใหญ่ก็เหาะลงมาดูเมื่อชาวบ้านสอบถามฤาษีผู้นั้นว่าเป็นใครท่านก็ตอบว่าตัวท่านมีชื่อว่าสุเมธดาบสผู้มีตบะอันสูงเพราะได้อภิญญาญาณเมื่อสุเมธดาบสสอบถามชาวบ้านก็ได้รู้ว่ากำลังถากถางทางให้สะดวกเพื่อรับพระพุทธเจ้าทีปังกรพอสุเมธดาบสได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าทรงบังเกิดขึ้นในโลกแล้วก็พลันเกิดปิติเป็นล้นพ้นจึงขอกล่าวอนุญาตชนเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายเรานี่เกิดศรัทธาปรารถนาจะทำทางถวายพระพุทธเจ้าบ้างขอจงอนุญาตแก่เราชาวบ้านก็เห็นว่าฤาษีผู้นี้มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้งั้นก็ให้ท่านไปทำตรงที่ยากๆละกันเลยชี้มือไปบริเวณที่ถากถางทางยากเพราะมีเลนและโคลนตมต้องหาดินมาถมเพื่อจะได้เป็นทางเดินไปได้สุเมธดาบสเห็นว่าเป็นส่วนที่ทำยากแต่ก็ไม่ได้หวาดหวั่นแต่อย่างใดช่วยขนดินทรายมาปรับผิวทางพร้อมภาวนาไปด้วยในระหว่างที่สุเมธดาบสได้ถมดินจนเนื้อตัวเปรอะเปื้อนก็ได้อยู่ในสายตาของสาวน้อยสุมิตราที่เฝ้ามองเขาอย่างศรัทธาแล้วก็ได้ยินเสียงเปล่าร้องว่าพระพุทธเจ้าเสด็จแล้วสุเมธดาบสและนางสุมิตราที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็เห็นว่าส่วนทางที่ถมดินอยู่เพียงแค่ช่วงตัวคนนั้นเสร็จไม่ทันแล้วแน่ๆชาวบ้านเองก็ไปตั้งแถวรอรับเสด็จแล้วสุเมธดาบสจึงตัดสินใจดึงผ้าห่มคลุมหนังเสือปูลาดแล้วทอดกายนอนคว่ำหน้าเป็นสะพานต่อถนนที่ขาดลาดลุ่มเป็นเลนเหลวซึ่งเป็นบริเวณที่ตนยังทำไม่เสร็จแล้วนั้นเพื่อให้พระพุทธเจ้าทีปังกรและพระอรหันต์ทั้งหลายเดินข้ามไปนางสุมิตราที่เฝ้ามองอยู่ก็ยิ่งศรัทธาในตัวสุเมธดาบสมากขึ้นเมื่อขบวนแถวของพระพุทธเจ้าทีปังกรและพระมหาเถระทั้งหลายมาถึงสุเมธดาบสก็ทูลว่าขออาราธนาสมเด็จพระพุทธองค์และพระขีณาสพสงฆ์ทั้งหลายเสด็จเหยียบย่างพระบาทดำเนินไปบนกายแห่งข้าพระองค์อันทอดเป็นสะพานนี้เถิดอย่าได้ทรงยากพระบาทหลีกลงเรียบลุยเลนเหลวนี้เลยเพื่อจะได้เกิดบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์พระพุทธเจ้าทีปังกรจึงตรัสว่าท่านทั้งหลายดาบสผู้นี้สั่งสมบารมีธรรมมานานสืบไปภายหน้าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าสมเด็จพระศรีสักยมุนีโคดมนางสุมิตราที่ได้ฟังนั้นก็เกิดศรัทธาวิ่งไปนำดอกบัวมาแล้วมาคุกเข่าบูชาอยู่เบื้องหน้าพระพุทธเจ้าทีปังกรแล้วกล่าวอธิษฐานว่าด้วยบุญกุศลที่หม่อมฉันได้สักการะบูชาพระพุทธองค์ในครั้งนี้ขอให้สุเมธดาบสเป็นสามีของหม่อมฉันในการข้างหน้าด้วยเถิดสุเมธดาบสที่โบกราบเป็นสะพานอยู่ก็พูดกับนางสุมิตราว่าน้องหญิงถึงจะเป็นความปรารถนาของเจ้าเป็นสิ่งที่ดีแต่เจ้าจงถอนคำอธิษฐานนั้นเถิดแต่นางสุมิตราก็ยืนยันแน่วแน่กับคำอธิษฐานนั้นพระพุทธเจ้าทีปังกรจึงตรัสว่าดูก่อนสุเมธดาบสท่านอย่าห้ามปรามความปรารถนานี้ของกุมารีผู้นี้เลยเพราะในอนาคตเบื้องหน้าของท่านนางจะเป็นที่พึ่งในขณะที่ท่านบำเพ็ญเพียรบารมีเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุเมธดาบสและนางสุมิตราก็ได้กล่าวสาธุการจากนั้นพระพุทธเจ้าทีปังกรและคณะสงฆ์ก็ดำเนินผ่านร่างของสุเมธดาบสไปด้วยแรงแห่งการตั้งจิตอธิษฐานของนางสุมิตราที่ถวายดอกบัวแด่พระพุทธเจ้าทีปังกรทำให้นางสุมิตราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร
เกิดเป็นคู่ครองสามีภรรยากับสุเมธดาบสในหลายๆชาติถึงแม้บางชาติจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็อยู่เคียงข้างกันยาวนานเพื่อช่วยให้พระโพธิสัตว์สั่งสมบารมีได้สมบูรณ์จนชาติก่อนสุดท้ายที่นางสุมิตรากลับได้ไปเกิดเป็นนางมัตสีที่เคียงคู่กับพระเวสสันดรและในที่สุดในชาตินี้ที่ทั้งสองกลับมาเกิดคู่กันอีกเป็นชาติสุดท้ายสุมิตราได้มาเกิดในกรุงเทวทหะท่ามกลางความยินดีของพระเจ้าสุปปพุทธะแห่งโกริยะวงศ์กับพระนางอมิตาและได้ชื่อว่าพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาส่วนสุเมธดาบสได้สร้างพุทธบารมีมาอย่างมากมายมหาศาลได้มาอุบัติขึ้นในกรุงกบิลพัสพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะพระโอรสในพระเจ้าสุโธทนะและพระนางสิริมหามายาพระเจ้าสุโธทนะได้นึกถึงคำทำนายเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะแรกประสูติได้ว่าหากพระโอรสไม่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกพระเจ้าสุโธทนะมีพระราชประสงค์ที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระจักรพรรดิผู้ทรงธรรมจึงพระราชทานความสุขเกษมสำราญเพื่อหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชตามคำทำนายของโหราจารย์เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญพระชนได้16 พรรษาพระเจ้าสุโธทนะจึงโปรดให้สร้างปราสาทอันวิจิตรงดงามขึ้น3 หลังสำหรับให้พระราชโอรสได้ประทับอย่างเกษมสำราญตามฤดูกาลทั้ง3 ฤดูคือฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวจากนั้นทรงสู่ขอพระนางยโสธราให้มาอภิเษกกับเจ้าชายสิทธัตถะงานอภิเษกนั้นถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทั้งสองก็ครองคู่เสวยสุขสมบัติเรื่อยมาครั้นเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้29 พรรษาได้เห็นเทวทูตทั้ง4คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะทำให้เริ่มรู้สึกสังเวชในความทุกข์ที่สรรพสัตว์ต้องประสบและพอใจในอาการอันสงบของสมณเพศยิ่งเมื่อเสด็จกลับมาพระราชวังได้เห็นเหล่านางในที่เมื่อตอนยังครองสติมีท่วงท่าอันงดงามน่าดูแต่พอนอนหลับกลับกิ้งเกลือกดังซากศพก็ทำให้พระองค์ยิ่งรู้สึกเบื่อหน่ายมากยิ่งขึ้นขณะนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่พระนางพิมพาประสูติพระโอรสนามว่าราหุลเจ้าชายสิทธัตถะเห็นทุกภัยของสังสารวัฏก็รับสั่งเรียกนายชนะให้เตรียมผูกม้ากันทกะเพื่อเสด็จหนีออกในราตรีนั้นเพื่อค้นหาวิธีทำลายชาติภพให้ได้เจ้าชายสิทธัตถะยืนมองพระนางยโสธราและพระราหุลอยู่ครู่หนึ่งจึงกลับพระทัยระงับความเสน่หาแล้วเสด็จออกมาจากปราสาทพบนายชนะเตรียมม้าพระที่นั่งไว้พร้อมดีแล้วก็เสด็จขึ้นประทับม้ากันทกะมีนายชนะตามเสด็จออกจากพระนครในราตรีกาลซึ่งเทพพยดาบันดาลเปิดทวารพระนครไว้ให้เสด็จโดยง่ายหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จหนีไปในราตรีกาลเพื่อออกผนวดแล้วพระนางยโสธราพิมพาไม่อาจหักห้ามความรักและความอาลัยที่มีต่อเจ้าชายสิทธัตถะได้จึงได้คอยติดตามถามข่าวคราวของพระสวามีของพระนางอยู่เสมอแม้ความเชื่อในยุคนั้นการที่หญิงไม่มีสามีจะถือว่าไม่มีเกียรติและหญิงนั้นสามารถมีสามีใหม่ได้แต่พระนางพิมพาก็ไม่สนใจชายใดอีกเลยพระนางยังคงเฝ้ารอพระสวามีของพระนางเพียงพระองค์เดียวเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบรรพชาได้6 ปีพระองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเสด็จไปโปรดสัตว์และประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์เมื่อเข้าสู่พรรษาที่2พระเจ้าสุโธทนะก็ส่งคณะทูตไปทูลเชิญเสด็จพระพุทธเจ้ากับกรุงกบิลพัสแต่บรรดาคณะทูตทั้งหลายกลับไปฟังธรรมและออกบวชเสียทั้งหมดพระเจ้าสุโธทนะต้องส่งอำมาตย์ไปอีกหลายคณะจนในที่สุดก็ส่งคณะของกาลุทายีอำมาตย์พร้อมกำชับว่าอย่างไรก็ต้องอัญเชิญเสด็จพระพุทธองค์มาให้ได้เพราะบรรดาคณะทูตทั้งหลายเมื่อได้บวชแล้วได้ปล่อยวางกิจทางโลกไม่ได้ทูลเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าตามรับสั่งของพระเจ้าสุโธทนะส่วนกาลุทายีอำมาตย์นั้นแม้จะบวชเหมือนคนอื่นๆแต่ก็ไม่ลืมภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจึงได้กราบทูลพระพุทธองค์เรื่องพุทธบิดาขออาราธนาให้เสด็จนิวัตกบิลพัสนครสำเร็จซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้นำเหล่าพระอรหันต์เสด็จไปโปรดพระประยุรญาติที่นครกบิลพัสพระพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จมาถึงกรุงกบิลพัสพร้อมพระสาวกประทับยังอุทยานที่นิโครธารามเหล่าพระญาติทั้งหลายได้พากันมาเฝ้าบางก็ถวายบังคมอันดี
บ้างก็ถือว่าตนเกิดก่อนด้วยทิฏฐิมานะพระพุทธเจ้าทรงทราบอัธยาศัยจึงทรงกระทำพุทธปาฏิหาริย์เสมือนพระองค์ทรงลอยอยู่ในอากาศขณะนั้นมีฝนโบกครพัดเป็นฝนสีแดงตกมาจากอากาศที่ใครต้องการให้เปียกจึงจะเปียกใครไม่ต้องการก็ไม่เปียกฝนนั้นกิ้งจากตัวไปเหมือนน้ำบนใบบัวเจ้าสักยวงศ์ทั้งหลายต่างพากันถวายบังคมรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้านำเหล่าภิกษุเสด็จภิกขาจารตามถนนในกรุงกบิลพัสชาวเมืองพากันแตกตื่นพากันออกมาดูและนำสิ่งของมาใส่บาตรเพราะในสมัยนั้นถือวรรณะมากการที่วรรณกษัตริย์จะเที่ยวเดินบิณฑบาตขออาหารอย่างนี้ไม่มีใครทำพระเจ้าสุโธทนะทรงทราบเรื่องทรงเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่งวรรณกษัตริย์ไม่ควรเที่ยวเร่ขออาหารเช่นนี้จึงรีบเสด็จตามไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จกลับพระราชวังแต่พระพุทธเจ้าตรัสชี้แจงว่าการเที่ยวภิกขาจารเป็นกิจวัตรของสมณะไม่ควรประมาทในการบิณฑบาตสมณะควรประพฤติธรรมโดยสุจริตผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกอื่นพระเจ้าสุโธทนะได้ทรงสดับพระธรรมเทศนาสั้นๆเพียงเท่านี้สามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นเองและนิมนต์พระพุทธองค์ให้มารับภัตตาหารในพระราชวังวันแรกพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโปรดพุทธบิดาและพระประยุรญาติทั้งหลายในกรุงกบิลพัสที่พร้อมใจกันมาเข้าเฝ้ารับฟังธรรมยกเว้นแต่เพียงพระนางยโสธราที่เก็บตัวอยู่ในตำหนักด้วยความรู้สึกน้อยพระทัยว่าพระพุทธองค์เสด็จกลับมาแล้วก็ควรเสด็จมาหาพระนางที่เฝ้ารอคอยอยู่ถึง8 ปีแต่ในวันที่2ขณะที่พระพุทธองค์เสด็จออกไปรับบิณฑบาตพระนางยโสธราทรงชี้ให้พระราหุลได้ทอดพระเนตรพระบิดาของพระองค์แต่มิได้ออกไปทรงบาตรทรงเก็บตัวอยู่ในพระตำหนักเมื่อพระพุทธเจ้าทรงรับภัตตาหารในพระราชวังเสร็จพระองค์จึงเสด็จไปโปรดพระนางยโสธราในพระตำหนักโดยมีพระเจ้าสุโธทนะพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะโดยเสด็จด้วยพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระสาวกทั้งสองว่าหากพระนางยโสธราจะแสดงกิริยาใดๆแม้จะสัมผัสต้องกายของพระองค์ก็อย่าได้ห้ามพระนางเลยเมื่อพระนางยโสธราได้พบพระพุทธเจ้าถึงกับเข้ามากอดพระบาทรำไห้รำพันอย่างน่าสงสารพระเจ้าสุโธทนะก็ทูลว่านับแต่วันที่พระองค์เสด็จออกผนวดนางก็เฝ้าโศกเศร้ากินเดินนอนนั่งนี้เป็นสุขเมื่อทราบข่าวพระองค์ละกิเลสหันมานุ่งห่มผ้าฝาดอย่างนักบวชนางก็ปฏิบัติตามด้วยจิตจงรักภักดีต่อพระองค์ยิ่งน่ายกย่องนักพระพุทธองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนมหาบพิตรที่พระนางยโสธรามีจิตเสน่หาต่อตถาคตนั้นเป็นเพราะบุญบารมีที่เคยสร้างร่วมกันมาแต่อดีตชาติแล้วจากนั้นพระพุทธองค์ก็แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องจันทกินนอนชาดกเพื่อให้พระนางยโสธราคลายความโศกเศร้าเมื่อพระนางได้สดับฟังว่าได้ร่วมสร้างบารมีกับพระพุทธองค์มาตั้งแต่อดีตชาติไม่นานก็บรรลุโสดาบันวันหนึ่งพระนางยโสธราได้บอกพระราหุลว่าให้ไปทูลขอทรัพย์อันเป็นราชสมบัติจากพระบิดาฝ่ายพระราหุลนั้นได้ไปทูลขอราชสมบัติตามที่พระมารดาแนะนำและติดตามพระพุทธองค์ไปยังนิโครธารามด้วยพระพุทธองค์ทรงทราบความประสงค์แห่งพระนางยโสธราแล้วทรงดำริว่าเพื่อมิให้พระโอรสต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏสงสารไม่สิ้นสุดจึงพระราชทานอริยทรัพย์ในพระพุทธศาสนาให้แทนโดยทรงรับสั่งให้พระสารีบุตรนำพระราหุลไปบรรพชาเป็นสามเณรในวันนั้นเองการบรรพชาของพระราหุลสร้างความทุกข์ใจให้พระนางยโสธราและพระเจ้าสุโธทนะยิ่งนักพระเจ้าสุโธทนะจึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์และทูลขอว่าหากจะบวชบุตรของผู้ใดต้องขออนุญาตจากบิดามารดาของผู้นั้นเสียก่อนพระพุทธเจ้าจึงประทานอนุญาตตามข้อประสงค์นั้นนับแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากเสด็จไปโปรดพระประยุรญาติแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสาริกไปถิ่นแถบชนบทน้อยใหญ่เพื่อแสดงธรรมโปรดสัตว์ทั้งหลายเรื่อยมาแล้วเสด็จไปประทับณเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถีจนเวลาผ่านไปพระเจ้าสุโธทนะได้เสด็จสวรรคตลงและพระมหาประชาบดีเสด็จออกบรรพชาเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนาโดยพระบรมพุทธานุญาตแล้วบรรดาอำมาตย์ขุนนางทั้งหลายจึงประชุมปรึกษากันว่าตอนนี้
พระนครว่างเว้นจากกษัตริย์ราชสมบัติก็จะตั้งมั่นอยู่มิได้ แล้วจึงเห็นพ้องต้องกันให้จัดการพระราชพิธีราชาภิเษกยกเจ้ามหานามะพระโอรสของพระเจ้าอมิตโตทนะซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุโธทนะขึ้นครองราชสมบัติแทนพระนางยโสธราจึงคิดว่าต่อไปนี้จะอยู่ในพระราชวังต่อไปด้วยเหตุอันใดในเมื่อราชสมบัติที่ควรเป็นของพระสวามีแห่งเรายังตกไปเป็นของผู้อื่นเราควรจะออกบวชเป็นภิกษุณีเช่นเดียวกับพระสวามีและพระโอรสเช่นกันพระนางยโสธราพิมพาจึงทูลลาพระเจ้ามหานามะและพาพระประยุรญาติและบริวารที่เป็นสตรีเดินทางออกจากกรุงกบิลพัสมุ่งหน้าสู่กรุงสาวัตถีเมื่อไปถึงพระนางยโสธราจึงได้เสด็จไปยังสำนักแห่งพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีและทูลขอบวชพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีก็ทรงบวชให้ตามพระประสงค์แล้วได้พระนามว่าพระพัฒนากัจจานาเถรีค่ะครั้นเมื่อบวชแล้วก็ทรงบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนายังไม่ทันถึงครึ่งเดือนก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นผู้เลิศในอภิญญาทั้งหลายและเป็นหนึ่งใน4พระอริยสาวกผู้ได้อภิญญาใหญ่ซึ่งมีพระอริยสาวกที่ได้อภิญญาใหญ่ได้เพียง4ท่านคือพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระภากุลแต่พระนางพัฒนากัจจานาเถรีนี้โดยพระอริยสาวกผู้ได้อภิญญาใหญ่นั้นจะสามารถระลึกชาติได้ถึงอสงไขยหนึ่งกับอีกแสนกับในการระลึกถึงครั้งเดียวส่วนผู้ได้อภิญญาปกตินั้นจะระลึกได้ไม่เกินแสนกับภายหลังพระพุทธเจ้าได้ทรงสถาปนาพระพัฒนากัจจานาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้ได้บรรลุอภิญญาใหญ่ค่ะสมัยหนึ่งเมื่อพระพัฒนากัจจานาเถรีได้เกิดอาการลมในพระอุทธรกำเริบขึ้นเมื่อสามเณรราหุลพระโอรสเสด็จมาเพื่อจะเยี่ยมเยียนพระเถรีนั้นไม่สามารถจะออกมาพบได้ภิกษุณีอื่นๆจึงมาบอกสามเณรราหุลว่าพระเถรีไม่สบายสามเณรราหุลจึงเข้าไปพบพระมารดาแล้วทูลถามว่าพระองค์ควรจะได้ยาอะไรพระพัฒนากัจจานาเถรีตรัสว่าต้องใช้มะม่วงสุกคลุกด้วยน้ำตาลกรวดถ้าในสมัยที่ยังไม่ออกบวชคงพอหาได้แต่บัดนี้พวกเราเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพจักได้มะม่วงนั้นมาจากไหนสามเณรราหุลทูลว่าจะนำมาถวายให้จงได้แล้วกลับออกไปแม้จะพูดไปอย่างนั้นแต่สามเณรราหุลเองก็กังวลนะคะเมื่อเดินไปเรื่อยๆถึงกุฏิของพระสารีบุตรผู้เป็นพระอุปชาก็ไหว้ท่านแล้วได้ยืนมีอาการน่าเศร้าอยู่พระสารีบุตรสังเกตเห็นจึงถามว่าดูก่อนราหุลเหตุใดหนอเธอจึงมีหน้าระทมทุกข์อยู่สามเณรราหุลจึงกล่าวว่าโรคลมในท้องแห่งพระเถรีผู้เป็นมารดาของกระผมกำเริบขึ้นหากอาการจะระงับได้ต้องใช้มะม่วงสุกที่ปรุงประกอบด้วยน้ำตาลกรวดพระสารีบุตรจึงกล่าวว่าช่างเถอะเราจักได้มาเธออย่าคิดมากไปเลยในวันรุ่งขึ้นพระสารีบุตรได้พาราหุลสามเณรนั้นเข้าไปในเมืองสาวัตถีให้สามเณรนั่งที่โรงฉันแล้วได้ไปยังประตูพระราชวังพระเจ้าประเสนที่โกศลเห็นพระสารีบุตรจึงนิมนต์ให้นั่งในที่อันสมควรในขณะนั้นเองนายอุทยานบาลนำเอามะม่วงหวานที่สุกมาถวายพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงปอกเปลือกมะม่วงแล้วใส่น้ำตาลกรวดลงไปขยำด้วยพระองค์เองแล้วได้ถวายพระสารีบุตรจนเต็มบาตรพระสารีบุตรก็ได้ออกจากพระราชวังไปยังโรงฉันแล้วมอบมะม่วงสุกคลุกน้ำตาลกรวดที่ได้มาให้สามเณรราหุลทั้งหมดสามเณรราหุลจึงนำไปถวายให้พระพัฒนากัจจานาได้บริโภคแล้วไม่นานโรคลมในท้องก็สงบลงฝ่ายพระเจ้าประเสนที่โกศลก็แปลกใจค่ะว่าเราถวายอาหารแล้วปกติพระท่านจะต้องฉันในบริเวณพระราชนิเวศจนเสร็จแล้วถึงจะกลับแต่นี่ท่านกลับไปเลยจึงส่งราชบุรุษให้ไปสอบถามดูเมื่อราชบุรุษทราบเรื่องแล้วจึงกลับมากราบทูลพระเจ้าประเสนที่โกศลจึงทรงพระดำริว่าถ้าพระศาสดาจักอยู่ครองเรือนจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสามเณรราหุลจักได้เป็นขุนพลแก้วพระเถรีจักได้เป็นนางแก้วเราจึงควรที่พึงอุปถากบำรุงท่านเหล่านี้ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าประเสนที่โกศล
ก็รับสั่งให้ถวายมะม่วงสุกคลุกน้ำตาลกรวดแก่พระพัฒากัจจนาเป็นประจำจวบจนเวลาผ่านไปเมื่อพระพัฒากัจจานามีพระชนมายุได้78 พรรษาได้พิจารณาดูอายุสังขารแห่งตนก็พบว่าถึงเวลาแก่การนิพพานแล้วจึงชวนภิกษุณีที่เป็นบริวารไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ทำการกราบแล้วนั่งอยู่ที่อันควรมุมหนึ่งและมองดูพระพักตร์พระพุทธองค์นิ่งนานกว่าปกติพระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงรู้ได้โดยญาณว่าพระพัฒากัจจานาถึงแก่เวลานิพพานจะมาลาพระตถาคตในวันนี้จึงทรงเปล่งพระรัศมีแห่งพระวรกายเพื่อให้พระนางเห็นเป็นครั้งสุดท้ายพระพัฒากัจจานาก็ได้ทูลว่าพระผู้ทรงรัศมีอันงดงามพระองค์เป็นสามีของหม่อมชั้นมาหลายภพหลายชาตินับไม่ถ้วนต่อแต่นี้ไปหม่อมชั้นคงมิได้เห็นพระองค์อีกแล้วและจักสิ้นอายุสังขารในวันนี้จึงมาทูลขอลาเพื่อดับขันสู่นิพพานพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าได้ทรงสดับฟังก็ตรัสว่าดูกรเจ้าพิมพาที่เคยมีคุณแก่ตถาคตเอ๋ยหากเจ้ากำหนดการอันควรแล้วก็จงเคลื่อนแคล้วดับขันเข้าสู่ปรินิพพานอันเป็นอมตะสุขไปตามอัธยาศัยของเจ้าเถิดเราตถาคตอนุญาตพระพัฒากัจจานาก็นิ่งคิดและได้ทูลเล่าย้อนไปในอดีตชาติหลายๆชาติเพื่อที่ขอขมาที่ได้ล่วงเกินพระพุทธองค์ไปเช่นชาติที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติในตระกูลยากจนนามว่าอติทุกขมานพและพระนางยโสธราได้ไปเกิดเป็นภรรยาของเขาเช่นกันวันหนึ่งอติทุกขมานพได้ไปตัดฟืนในป่าเพื่อนำมาขายแล้วได้พบพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งก็เกิดความยินดีจึงกลับบ้านไปเรียกภรรยามาปรึกษาแล้วพร้อมใจนำภรรยาไปขายฝากไว้เพื่อให้ได้ทรัพย์มาซื้อไม้ไปทำกุฏิถวายพระอัครสาวกรูปนั้นด้วยความเลื่อมใสผลบุญนั้นทำให้อติทุกขมานพมีโชคร่ำรวยขึ้นมาเป็นเศรษฐีฝ่ายภรรยาก็ดีใจและถือว่าที่อติทุกขมานพร่ำรวยมาได้เพราะนำตนเองไปขายฝากไว้เวลานางไม่พอใจเรื่องอะไรอติทุกขมานพขึ้นมาก็ได้ว่าด้วยถ้อยคำหยาบช้าทวงบุญคุณว่าที่ร่ำรวยมาได้เพราะนำนางไปขายฝากจึงได้ทรัพย์มาทำกุฏิถวายจนกลายเป็นเศรษฐีและอีกชาติหนึ่งที่ทำให้พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นฤาษีส่วนพระนางยโสธราเป็นหญิงชาวบ้านนามว่านาคีกุมารีครั้งหนึ่งท่านฤาษีได้เหาะมาในท้องฟ้าแล้วพบนาคีกุมารีกำลังร้องรำทำเพลงเก็บผักไปตามประสาทำให้เกิดความรักในหญิงสาวชาญที่เคยแก่กล้าก็เสื่อมถอยจนตกลงมาที่หน้านาคีกุมารีพอดีและฤาษีได้เกี่ยวพาราสีจนได้เป็นสามีภรรยากันในชาตินั้นหรือจะเป็นอีกชาติหนึ่งในสมัยพระตันหังกรพุทธเจ้าพระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นสามเณรผู้บวชในพระพุทธศาสนาพระนางยโสธราก็ได้ไปเกิดเป็นสาวน้อยในหมู่บ้านนามว่าปัญญากุมารีครั้งหนึ่งที่วัดมีงานบุญชาวบ้านจึงไปวัดเพื่อส่งน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์ด้วยความศรัทธาปัญญากุมารีที่แอบชอบสามเณรมานานก็ถือขันน้ำไปส่งน้ำสามเณรและทำกิริยายั่วยวนจนสามเณรตกหลุมรักเผลอจากมือนางไปเป็นเหตุให้ถูกจับศึกในวันนั้นแล้วยังอีกหลายๆชาติที่พระพัฒากัจจานาระลึกได้ว่าตนเคยทำผิดพลั้งพลาดต่อพระพุทธองค์จนจบก็ทูลว่าขอพระองค์จงช่วยอภิบาลบำรุงรักษาพระราหุลด้วยข้าพระบาทนี้ขอกราบทูลลาพระองค์แล้วเมื่อพระพัฒากัจจานาทูลลาแล้วเลี่ยงถอยออกไปจากพระวิหารพระพุทธเจ้าทรงตรัสให้โอวาทแก่เหล่าภิกษุเพื่อรำลึกถึงพระนางเป็นครั้งสุดท้ายว่าพระพัฒากัจจานาได้เป็นคู่รักคู่ชีวิตในอดีตชาติมาตลอดเวลาอันยาวนานได้เสียสละช่วยเหลือเพื่อการสั่งสมบารมีของเราแม้ในชาตินี้ก็ได้ยอมสละความสุขความสบายส่วนตนจนตถาคตได้เป็นพระพุทธเจ้าในชาตินี้จะหาผู้ใดมีบุญคุณต่อการบรรลุธรรมครั้งนี้เทียบเท่าไม่มีอีกแล้วหลังจากพระพัฒากัจจานาทูลลากลับไปยังอารามของตนพระพุทธเจ้าได้มีพระมหากรุณาดำรัสสั่งพระเจ้าประเสนที่โกศลให้จัดสถานที่เข้าสู่นิพพานสำหรับพระเถรีไว้รอเรียบร้อยแล้วในเวลาเช้ามืดอันใกล้อรุณรุ่งพระพัฒากัจจานาก็เข้าสู่นิพพานค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของพระนางยโสธราพิมพานางแก้วคู่พระบารมี
ผู้ส่งพระโพธิสัตว์ให้ถึงพระโพธิญาณหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากเทพแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ